สวัสดีครับPPT Channel ครับวันนี้อยู่กับเมาส์ตัวใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ไคโซนาครับชื่อรุ่น Mercury Ultra นะครับซึ่งแบรนด์ไคโซนาเนี่ยเขาจะนำชื่อดวงดาวนะครับมาตั้งเป็นชื่อตัวเมาส์อย่างที่ผมเคยรีวิวตัวก่อนไปก็คือไคโซนา Jupiter ที่เป็นสีแดงครับแล้วก็ตัวนี้ครับ Mercury Ultra ซึ่งเขาจะมีหลายรุ่นมากๆนะครับทั้ง Mercury SE ที่เป็นตัวถูกสุดนะครับ Mercury Pro แล้วก็ตัวนี้ Mercury Ultra ครับก็จะมีสเปคที่โหดที่สุดนะครับของแถมเยอะที่สุดอะไรประมาณเนี้ยคลิปวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับว่าเจ้า Mercury เนี่ยมีรูปทรงเหมือนเมาส์ตัวไหนนะครับแล้วก็มีสเปคยังไงน่าใช้ยังไงครับจริงๆแบรนด์ Casona เขาก็มีสินค้าออกมาหลายตัวแล้วนะครับแต่ระยะหลังๆเนี่ยผมก็เพิ่งเคยได้ยินชื่อแบรนด์นี้เหมือนกันนะครับตัวนี้ครับ Mercury Ultra ครับเป็นเมาส์ทรงหน้าต่ำท้ายโด่งนะครับแล้วก็มีสเปคที่เมาส์ในยุคปัจจุบันควรจะมีนะครับเพราะว่าตัวนี้เวอร์ชันท็อปสุดก็จะใช้เป็นพวก PicArt 3950นะครับสวิตช์เป็น Omron อะไรประมาณเนี้ยโอเคดูของในกล่องกันเขาให้อะไรมาบ้างครับอย่างแรกเลยคือตัวเมาส์นะครับนี่ครับเวอร์ชันอัลต้าครับจะมีสีส้มนะครับส่วนเวอร์ชันธรรมดาก็จะมีแค่ขาวกับดำนะสายเคเบิลครับที่เป็นของเบสิกครับแล้วก็เป็นตัวรับครับอันนี้เป็นตัวรับ 8K ให้กรีดเพปมานะครับลวดลายประมาณนี้ฮะแล้วก็เป็นฟีดกระจกครับเมาส์ Mercury ครับเป็นทรงหน้าต่ำท้ายโด่งครับเพื่อนๆดูด้านหน้าต่ำด้านท้ายโด่งนะครับแล้วก็จุดเด่นของหน้าต่ำท้ายโด่งตัวนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องของความกว้างเพื่อนๆดูเมาส์ตัวนี้มีความกว้างมากนะครับมีความกว้างตรงฐานก็กว้างเหมือนกันฐานก็กว้างเหมือนกันนะครับตรงกลางจะมีความแคบนะครับแล้วก็ด้านท้ายจะบานออกซึ่งมันเป็นหน้าต่ำท้ายโด่งผมเรียกว่าเป็นหน้าต่ำท้ายโด่งแบบออริจินอลแล้วกันรูปทรงมันจะคล้ายๆพวก Engine Gear XM2 เดี๋ยวผมเปรียบเทียบรูปทรงให้ฟังจุดเด่นของมาตัวนี้อย่างแรกเลยคือน้ำหนักเบาครับผมขอชั่งสดๆเลยอันนี้ผมยังไม่เคยชั่งมาก่อนนะน้ำหนักอยู่ที่45 กรัมครับแล้วมันก็จะมีหน้าต่ำท้ายโด่งที่ผมรู้สึกว่าอยากจะนำมาเปรียบเทียบนะครับอย่างแรกเลยคือ Sora V2 Sora V2 อยู่ที่42 กรัมนะครับ Mercury หนักกว่าแล้วก็ Engine Gear XM2 นะครับ Engine Gear XM2 อยู่ที่63 กรัมนะครับก็นั่นแหละโซล่าเบาสุดนะครับรองลงมาคือ Mercury แล้วก็ XM จะมีความหนักที่สุดนะครับแต่เรื่องของรูปทรงครับผมรู้สึกว่าเจ้า Mercury เนี่ยมันมีความคล้าย XM มากเพื่อนๆลองดูนี่นะครับเป็นหน้าต่ำท้ายโด่งเหมือนกันหน้าต่ำท้ายโด่งเหมือนกันนะครับแล้วก็มีความกว้างพอๆกันเลยนะครับมีความกว้างพอๆกันเลยดูฐานด้านล่างเนี่ยเพื่อนๆคล้ายไหมคล้ายมากนะครับซึ่งSora V2 ก็เป็นหน้าต่ำท้ายโด่งเหมือนกันแต่ Sora V2 จะมีความแคบมากกว่านะครับ Sora V2 ด้านใต้เห็นไหมจะมีความแคบมากกว่า Mercury จะกว้างกว่าเพราะฉะนั้น Mercury มันจะมีความเป็น XM มากกว่านะครับถ้าเกิดดูภาพใน Euroshape ครับสังเกตว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ Sora เนี่ยตัว Mercury จะมีไซส์ที่ใกล้กับ Sora เลยนะครับความยาวต่างกัน1มิลส่วนสูงเท่ากันนะครับแล้วก็เรื่องของความกว้างก็นั่นแหละอย่างที่บอกนะครับตัว Sora ผมรู้สึกว่ามีความแคบมากกว่าแต่พอไปเทียบกับ XM2 นะครับ XM2 เนี่ยมันก็ดูจะมีความใหญ่กว่า Mercury อีกนิดนึงนะครับแต่โดยรวมตามความรู้สึกของผมนะผมรู้สึกว่า2ตัวนี้ใกล้เคียงกันมากๆนะครับสัดส่วนที่มันต่างกันผมมาจับจริงๆไม่รู้สึกต่างกันเลยนะครับเพียงแต่ผมแอบรู้สึกว่าส่วนฐานเนี่ยส่วนด้านใต้ตรงนี้ครับ XM2 จะมีความแคบนะครับแล้วก็ด้านบนมันจะมีความบานออกนะครับพูดง่ายๆคือเชฟของ XM มันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นทิ่มลงแบบนี้นะครับแต่ Mercury มันจะมีความงุมเข้ามาหน่อยจะมีความตรงเข้ามาหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามผมนะผมรู้สึกว่า XM จิกตัวเมาส์ได้ดีกว่าเวลาจับแบบคอกริปจะมีความจิกตัวเมาส์ได้ดีกว่าแต่ Mercury ก็มีความจิกตัวเมาส์ได้ดีใกล้ๆกันนะครับไม่ได้รู้สึกต่างกันมากนะครับเพียงแต่ว่า XM แอบรู้สึกว่าจิกได้ดีกว่าแต่โดยรวมผมรู้สึกว่าใกล้เคียงกันมากเลยเพื่อนๆเพราะฉะนั้นผมกล้าพูดได้ว่า Mercury เนี่ยมันมีความโคน XM ในไซส์ที่ลดลงมาเล็กอีกนิดนึงนะครับอาจจะต่างกันประมาณมิล2มิลผมถือว่าไม่ได้ต่างแล้วกันแต่ Mercury นะครับจะมีสเปคที่ในยุคปัจจุบันมากกว่านะครับใช้เป็น3950แล้วนะครับแล้วก็เซนเซอร์เป็น Omron Optical นะครับแล้วก็มีน้ำหนักที่เบากว่าพอสมควรเลยสเปคครับเป็น PicArt 3950นะครับเพิ่งเรท 8,000 ก็ผมถือว่าเป็นเรื่องเบสิกในยุคปัจจุบันแล้วล่ะแบตเตอรี่ครับให้มาก้อนไม่ใหญ่นะคือ300มิลลิแอมป์นะครับซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าเราอยากจะได้เมาส์เบาเราก็ต้องให้แบตก้อนเล็กมาอันนี้เป็นเบสิกเลยแล้วก็ตัวนี้สามารถใช้บลูทูธได้นะครับมีโหมดการเชื่อมต่อ3โหมดครับจะมีสวิตช์ให้เลือกด้านล่างตรงนี้นะสวิตช์คลิกตัวนี้ใช้เป็น Omron Optical นะครับก็ถือว่าเป็นเบสิกเหมือนกันนะครับฟังเสียงคลิกคร่าวๆซึ่งผมรู้สึกว่าคล้ายกับโซลานะโซลาก็เป็นออมรอนเหมือนกัน
เรื่องของแรงกดผมรู้สึกว่าไม่ต่างกันนะครับ2ตัวนี้ใช้แรงกดพอๆกันเลยเท่าๆกันเลยนะครับแล้วก็การสอดรับเวลาวางนิ้วผมรู้สึกว่าคล้ายๆกันนะอันนี้ผมชื่นชมนะผมจะชอบเมาส์ที่ประมาณนี้มากนะครับสวิตช์คลิกจะมีความสอดรับกับนิ้วเรานะครับ2ตัวนี้คล้ายๆกันนะครับซึ่งก็จะต่างกันกับ XM เนาะ XM เขาจะเป็นสวิตช์เรียบๆเลยข้อเสียเลยคือเขายังไม่รองรับการตั้งค่าผ่านเว็บนะครับก็ต้องโหลดลงเครื่องนะก็หน้าตาประมาณนี้ครับผมคิดว่าระยะหลังๆเนี่ยผมอาจจะไม่ได้รีวิวซอฟต์แวร์แล้วเพราะว่ามันเหมือนกันหมดเลยเพื่อนๆเบสิกเลยนะครับฟิลเลต 8,000 นะครับ Lip of Distance 3 ค่านะครับเพราะว่าเป็น 3950 นะครับแล้วก็ Motion Sync ปรับได้ก็พวกเซนเซอร์อะไรพวกนี้เนาะมาโครแล้วก็อัปเดตเฟิร์มแวร์ครับซึ่ง Polling Rate ครับสูงสุดก็ที่ 8,000 นั่นแหละพาร์ทสุดท้ายครับความรู้สึกในการใช้งานครับซึ่งผมก็อยากจะให้เพื่อนๆฟังนะครับในทุกคลิปเลยผมก็จะย้ำตลอดนะครับเพราะว่าเรารู้พวกสเปคไปมันก็เท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราได้ฟังจากคนที่เขาใช้งานจริงๆนะผมคิดว่าสิ่งนี้สำคัญที่สุดเมาส์ตัวนี้ครับมันก็คือเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งที่มีน้ำหนักเบามากๆตัวหนึ่งครับเรื่องของงานประกอบผมรู้สึกโอเคนะผมรู้สึกให้ผ่านเลยครับถ้าเกิดเราเทียบกับราคาเนี่ยคือมันก็เป็นราคาที่บัดเจ็ตเหมือนกันนะครับแล้วก็ให้งานประกอบประมาณนี้มาผมรู้สึกว่าโอเคมากๆด้วยความที่ตัวเมาส์มันพยายามจะลดน้ำหนักให้เบามากๆนะเพราะฉะนั้นชิ้นส่วนต่างๆมันก็อาจจะมีความไม่ได้แข็งแรงมากนักนะครับแต่ก็เขย่าไม่ได้มีเสียงอะไรนะเวลาบีบดังๆก็ไม่ได้มีเสียงอะไรนะเพียงแต่ว่าผมแอบสัมผัสได้ว่าโครงสร้างมันก็อาจจะไม่ได้แน่นหนาไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่นะฮะถ้าเกิดใครเป็นแฟนเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งอ่ะผมคิดว่าเจ้า Mercury ตัวนี้น่าสนใจนะเพราะว่าเรื่องของสเปคนะครับมันมีความโหดกว่าโซล่ามีความโหดกว่า XM2 อยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้วยน้ำหนักที่เบากว่า XM อีกแล้วก็รูปทรงมีความใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ Mercury เบากว่าพอสมควรเลยถ้าเกิดใครเคยใช้ XM มาก่อนนะครับ Mercury มันคือ XM ในเวอร์ชันอัปเกรดที่ดีขึ้นแล้วก็เบามากขึ้นนะครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆกดในตะกร้าที่ผมได้ปักไว้นะครับสังเกตว่าเขาจะมีหลายรุ่นมากตั้งแต่รุ่น SE รุ่น Pro แล้วก็รุ่น Ultra ครับแล้วก็จะมีบางรุ่นที่มีแท่นชาร์จไร้สายด้วยนะครับอันนี้เพื่อนๆต้องเลือกดีๆแล้วกันแต่ถ้าผมแนะนำนะผมไม่อยากจะให้เลือกรุ่น SE เพราะว่าตัวนี้ใช้เป็นเซนเซอร์ 3311 ผมคิดว่ายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ถ้าแนะนำนะผมแนะนำเป็นรุ่น Pro ดีกว่าตัวนี้จะใช้เป็น 3395 นะครับหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะเพิ่มตังค์อีกประมาณ500นะครับก็จะได้รุ่น Ultra ตัวนี้ครับซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดถ้าผมแนะนำนะรุ่น Pro กับรุ่น Ultra เพื่อนๆเลือก2รุ่นนี้ดีกว่านะครับแต่รุ่น Ultra ก็จะได้เซนเซอร์ที่ใหม่กว่านะครับแล้วก็สีส้มที่มีความสวยนะครับแต่เอาจริงๆนะครับความเห็นของผมรู้สึกว่ารุ่น Pro กับรุ่น Ultra เนี่ยสเปคมันอาจจะไม่ได้ต่างกันมากนะครับแต่ถ้าเกิดใครเป็นแบบจริงจังเกมมิ่งนะครับการใช้ 3950 ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะส่วนเรื่องของสีนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับแต่สำหรับผมก็อาจจะเพิ่ม500 บาทเพื่อได้เมาส์สีส้มนะเพราะว่าในบ้านผมเมาส์สีดำกับขาวมันเยอะแล้วสรุปสั้นๆอีกครั้งนะครับถ้าเกิดใครเป็นแฟน NTPA XM2 นะครับ Mercury Ultra คือเวอร์ชันอัปเกรดของ XM2 ที่น่าใช้กว่าสเปคโหดกว่าแล้วก็เบากว่านะครับผมปักตะกร้าไปแล้วยังไงไปช้อปปิ้งแล้วกันนะครับเลือกรุ่นไหนก็ได้นะครับโปรกับ Ultra นะครับเจอกันกับทีมหน้าครับสวัสดีครับ